แล้วโบยว้าวสตรอเบอรี่ครับผมนะครับวันนี้มาเกลือกันอีกแล้วนะฮะเฮ้ยเกลือป่ะไม่รู้เลยโอเควันนี้จะมาเปิดซองบีนเคจิ๊กซอกันอีกแล้วแหมมีคนเรียกร้องมากันเยอะเหมือนกันนะเห็นว่ามีแพ็คใหม่แพ็คชุดใหม่ออกมาก็คือแพ็คฮาโลวีนใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ต้องมาเสียเกลือกันใหม่แต่รอบนี้ไม่ได้เติมนะจ๊ะ ไม่ได้เติมเพราะว่าของเก่ามันยังมีอยู่เลยดูนี่อันนี้ไปเล่นมาเหรียญมี 22,000อันนี้ของเก่าเหลือ179คือ179เนี่ยครั้งที่แล้วมันไม่มีใช่ไหมเหมือนครั้งที่แล้วมันบั๊กแล้วมันไม่ขึ้นโชว์เว้ยแล้วผมจำได้ว่ามันขึ้นแค่หลัก10เองป่ะแล้วเนี่ยมันเพิ่งมาขึ้นเพราะว่าเราเปิดแล้วมาเราได้ซ้ำเยอะไงทีนี้มันก็เลยทบให้เราวันนี้จะมาเปิดแพ็คไหนกันบ้างมีแพ็คนี้แหละเพราะว่าแพ็คนี้มีโอกาสลุ้นฮาโลวีนด้วยและเรามี179ดาวใช่ไหมเปิดนี่12ได้4ใบจะเกลือเพราะนี้แหละ เปิดกันก่อนเลยแล้วกันมาตอนแรกว่าจะเปิดซองนี้ไปซองนี้มันได้9รูปแต่มันไม่เสี่ยงไงมันไม่ลุ้นอันนี้ดีกว่าอันนี้ก่อนแพ็คเงินนะฮะแพ็คเงิน 1,500 เราจะได้ประมาณ14แพ็คตัวเยอะเหมือนกันนะ14แพ็คและที่มาของไอเหรียญเนี่ย ผมไปต่ออันนี้มาครบเลยดูนี่ของแกเนี่ยเล่นไปหลายรอบนี่เป็นไงบอกเลยว่าครบเพื่อเป็นการเสียเวลาเปิดเลยเป้าหมายของเราวันนี้นะฮะก็คือการ์ดฮาโลวีนถ้าได้ปลาแก้วดีมากเลยแต่เอาเป็นแพ็คฮาโลวีนสักใบแล้วกันเยอะไปป่าวะน้อยไปป่าวะไม่รู้อะเรามาลองดูกันเลยดีกว่าไหน3 2 1ชิปไม่มีว่ะสงสัยคือพานี้แม่งมีโอกาสเกลือเยอะมากเลยนะเว้ยเพราะว่ามันไม่ใช่ได้ว่ะเฮ้ยฮาโลวีนมีคอมมอนด้วยเหรอถามจริงฮาโลวีนมีคอมมอนด้วยเหรอแต่มีนี่ไงแสดงว่าเรามีลุ้นแล้วสิมาเปิดต่อชื่อแพ็คที่2 let's go ฟึมคือธรรมดาเนี่ยเรายังขาดได้เซนเอาอบลูกนี้เราได้แล้วไปได้เซนเจนโอ้แม่เจ้าไม่เกลือแล้วเฮ้ยแต่ว่าเป้าหมายของเรางั้นถ้ามันได้ง่ายขนาดเนี้ยถ้าจะเกลือคือเราต้องไม่ได้แก้วกับโอนเฮ้ยมันก็หาง่ายเหมือนกันนะไปเฮ้ยได้แล้วใครได้แล้วของใครโอ้ได้แลโมบายนะฮะเซอร์วิสไปได้แลโมบายไปได้ยังวะเราได้ยังอะครับได้แล้วดีคุ้นๆน่ะใช่ไหมได้แล้วโอเคแพ็คที่เท่าไหร่วะแพ็คที่4ไป ฮาโลวีนอีกแล้วนะฮาโลวีนนะที่ทำได้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าแพ็คฮาโลวีนนี่รวมของทุกคนเลยถึงไม่ใช่เซนบัสเซลก็ตามเอาไว้แบบนี้เรายังขาดแก้วอยู่นะกูว่าคลิปนี้เซอร์วิสโมบายสุดๆนะเซอร์วิสโมบายก็ทุกคนเลยดูเดี๋ยวเซอร์วิสให้ทั้งหน่อยงามบ่แฟรี่ก็มาสัจจังแบ่งเป็นอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะอลิสอินวันเดอร์แลนด์อ่ะนั่นแหละไปต่อเพอเจอร์แล้วกูเฮ้ยจ้าแต่งเป็นผีญี่ปุ่นเลยนะเจ๊ว้าวคนอื่นก็ได้เยอะเนาะตัวแร่ๆนี่ยังไม่ค่อยมาให้เห็นเท่าไหร่นะเนี่ยเปิดกันอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าวันนี้เราเปิดเยอะมากจริงๆเกลือเป็นโหลวันนี้นี่เห็นไหมคลิปนี้มันเซอร์วิสโมบายจริงว่ะโทษถังเขาชอบโมบายเนี่ยเซอร์วิสสุดๆไม่มีของกูเลยแก้วจ๋าแก้วคิดถึงเราเนี่ยแก้วมาให้เราหน่อยได้ไหมจ๊ะเฮ้ยแก้วจ๋าแก้วไปไหนแก้วไปไหนโมบายแล้วโมบายปล่อยตอนยังนะฮะนั่นโอ้ยไม่มีของเราเลยอ่ะเครือแน่ๆโอ้เอาตกใจนึกว่าโมบายใช่โมบายไม่ใช่แค่จุดเดียวกันเนี่ยความเกลือได้กลิ่นเกลือไหมรู้สึกเกลือนี่เกลือจ้าผมว่าผมเริ่มเครียดเหลือ5,000แล้วนะ5,000แล้วเนาะโอ้ได้เลยไปเดียวอ่ะโอ้ยังไม่ก็ได้เห็นออนเล็กๆอ่ะเห็นออนนิดนึงมันโฟกัสด้วยประเด็นอีก3 ใบกี่ใบวะ1,500 3,000 4,500อีก2 ใบ2 แพ็คไม่ใช่2 ใบไอ้ผมว่าผมไม่ได้แล้วอ่ะที่มันต้องอบนี่หว่าใช่อบไหมเหนื่อยอ่ะโอ้ใครแต่งหน้าให้อบเนี่ยว่าผมได้กลิ่นเกลือ Is this the real life กลิ่นเกลือเพิ่งมาแล้วว่ะจะตายแล้วว่ะวิแล้วว่ะจักกานี่สินะเกลืออยากจะร้องและอันนี้กูจะเกลือไหมเนี่ย4 5 20ได้5 ใบว่ะ5 ใบสุดท้าย5 ใบจริงๆแล้วไม่ใช่5 แพ็คและเนี่ยโอกาสที่กูจะได้ฮาโลวีนเนี่ยแม่งน้อยมากไปอย่างน้อยก็ได้เซนเจนอย่างน้อยก็ได้เซนผมรู้สึกว่าผมไม่เกลือก็ได้ยังอีก4 ใบไปครับไปที่3แก้วมิวสิกโอเคเล่นมิวสิกเราอยากได้แก้วอ่ะเราแบบอยากได้แก้วอ่ะนะกับไม่ค่อยพูดมากก็อย่างนี้แหละมันเกลือใบสุดท้ายแล้วเอามาแก้วจ๋าแก้วไหมใครวะแบบหนึ่งอะสายตาเบลอใครวะแต่ไม่ใช่แก้วแน่ๆอีใครหายแล้วเมื่อกี้มิวสิกเหรอใช่ไหมเจ้าวะ
ไปนี้ป่ะตายแล้วครับบทสรุปของคลิปนี้ก็คือเกลือนะฮะมันก็หาง่ายเหมือนกันนะโอเคไปนี้แหละเราไม่ดี ล้อเล่นโอเคดูเพื่อความสนุกเท่านั้นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหรอกโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็กดฝากกดถุย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกันด้วยนะครับผมมีคลิปใหม่ให้รับชมทุกอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์ละ2คลิปนะฮะสำหรับแพ็คหน้าอาจจะต้องรอซีซั่นใหม่รอมันออกแพ็คใหม่ออกมาอาจจะเปิดตอนนั้นเลยนะ ก็รอหน่อยละกันสำหรับคนที่รอนะครับโอเคสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย